เราเป็นเส้นเล็กหมูไม่งอกค่ะเส้นเล็กหมูไม่งอกหนึ่งนะคะทานนี้ไหมคะทานนี้ค่ะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษลูกค้าที่กินที่ทางร้านนะคะจะแถมชุดร่วมจิ้มลูกชิ้นหนึ่งชุดนะคะได้ค่ะนี่ค่ะโอเคค่ะก่อนที่จะค่ะ เก็บพ่อครัวก่อนค่ะ เอาแค่ชำระเงินได้แล้วค่ะ เป็นน้ำเงินนะคะลูกค้าทั้งหมด65 บาทนะคะ น่ารักค่ะ เช็คอินฟรีลูกชิ้นลวกจิ้มใช่ไหมครับ เส้นเล็กหมูค่ะ เส้นเล็กหมูนะคะพิเศษไหมคะ พิเศษค่ะไม่งอกนะคะ ไม่งอกค่ะหนึ่งชามนะคะ ทำค่ะแล้วก็เอาหมูกลับบ้านค่ะ อันนี้ทานที่นี่ใช่ไหมคะ เส้นเล็กทานนี่ค่ะเอาหมูกลับบ้านค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าพี่เช็คอินด้วยค่ะเรามีแถมลูกชิ้นฟรีร่วมหนึ่งชุดด้วยนะคะ ได้ค่ะ ขอสักครู่นะคะ เมย์รับออเดอร์ไปที่ครัวค่ะ ค่ะ ชำระเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตคะ เงินสดค่ะ ยอดทั้งหมด310 บาทนะคะเงินสดนะคะ 310 บาทนะครับ